ร้านไก่ทอดมาสเตอร์เดย์นะคะคนเยอะมากน้องๆนักศึกษาน่าจะเปิดเทอมกันแล้วด้วยอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเลือกเมนูดีกว่าไม่พูดเยอะหิวมาแล้วค่ะข้าวอบชีสไก่ชีสนะคะแล้วก็เพิ่มไก่ป๊อปมาด้วยร้านนี้เขาดังในเรื่องของไก่ชีสนะคะแล้วก็มีซอสพิเศษของทางร้านด้วยเดี๋ยวเรามาอุ้ยเลยพี่มา อันนี้คือไก่ป๊อปที่ร้านนี้นะคะมีน้ำเก๊กฮวยให้ดื่มฟรีค่ะตักฟรีบริการตัวเองนะคะรสชาติหอมหวานอร่อยกำลังดีค่ะจะบอกว่าน้ำซอสของทางร้านนะคะอร่อยค่ะทานไก่ป๊อปก็ผ่านไก่ชีสก็ผ่านเกลี้ยงเลยผ่านลงท้องไปเรียบร้อยแล้วที่โดนค่าใช้จ่ายไปที่55 บาทค่ะก็สั่งข้าวเป็นข้าวอบชีสไก่ป๊อปนะคะเรียบร้อยเกลี้ยงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยนะเจอกันคลิปหน้า